แก้วหลับมนทิราย่องออกจากห้องไปเคาะประตูห้องทับสร้อยทองมาเจอพอดีเหน็บทันทีว่ามาเสิร์ฟถึงห้องเลยมนทิราไม่พอใจถามว่าอะไรสร้อยทองเฉยเฉยว่าตนพูดเรื่องอาหารแล้วหัวเราะขำเป็นในอีแก่นี่วอนหลายรอบแล้วถ้าไม่ติดว่าฉันกำลังเล่นบทนางเอกอยู่แล้วก็แกโดนฉันตบฟันร่วงไปหลายซี่แล้วมนทิรามองตามคำรามแค้นเฟื่องระดาเดินไปเจอเจ้าหน้าที่กำลังเช็คเรือสปีดโบ๊ทที่ชายหาดเข้าไปถามว่าเช่าเรือออกทะเลเท่าไหร่เจ้าหน้าที่บอกว่าเรือนี้ไม่ได้ให้เช่าอยากนั่งเรือเหรอทับถามขึ้นจากข้างหลังเฟื่องระดาบอกว่าใช่แต่เขาไม่ให้เช่าถ้าอยากจะนั่งก็ขึ้นเรือได้เลยเรือเนี่ยของฉันเองฉันกำลังจะออกไปขับเรือเล่นอยู่พอดีนั่งดูวิวชมทะเลสนุกดีนะเฟื่องระดาอยากนั่งเรือแต่ก็ไม่อยากไปกับเขาทับดูออกบอกว่าถ้าเธอไม่อยากไปก็ตามใจตนกำลังคิดว่าจะสอนเธอขับเรือถ้าอย่างนั้นตนไปคนเดียวก็แล้วกันว่าแล้วติดเครื่องจะออกเรือเดี๋ยวค่ะฉันไปด้วยเฟื่องระดาตะโกนและวิ่งตามเหมือนกลัวเขาจะไม่ได้ยินทับแอบขำและเอ็นดูความเป็นเด็กของเฟื่องระดาพอเธอลุยน้ำมาถึงก็ยื่นมือจะไปรับเธอบอกว่าขึ้นเองได้พอขึ้นเรือแล้วทับออกเรือมุ่งสู่กลางทะเลท่ามกลางแสงแดดอ่อนและลมเย็นพอไปถึงกลางทะเลทับถามว่าอยากขับบ้างไหมเธอถามตื่นเต้นว่าตนจะขับได้เหรอทับบอกว่าไม่ยากเดี๋ยวสอนให้พอทับเริ่มสอนเฟื่องระดาฟังอย่างตั้งใจและทำตามอย่างตื่นเต้นเธอสนุกจนลืมความบาดหมางกับทับไปเลยทับยิ้มสบายใจเมื่อเห็นเธอสนุกและมีความสุขเฟื่องระดาขับเรือเป็นและขับได้ดีแม้แต่การเลี้ยวก็ทำได้ดีจนทับชมว่าเก่งหัวไวขับเรือไปจนเห็นเกาะข้างหน้าเธอถามว่าเกาะอะไรทับบอกว่าเป็นเกาะเล็กๆตนเคยไปมาแล้วไม่มีอะไรแต่มีกล้วยไม้แปลกๆและชะง่อนหินยื่นออกมาคล้ายปากถ้ำกันแดดกันฝนได้แต่ไม่มีทางเข้าเฟื่องระดาถามว่าไปได้ไหมเขาบอกว่าอยากไปก็ขับไปเลยเธอถือพวงมาลัยเรืออยู่แล้วนี่พอไปถึงเกาะเฟื่องระดายิ่งตื่นเต้นเมื่อเห็นธรรมชาติที่สวยงามและอากาศบริสุทธิ์ทับบอกว่าถ้าอยากถ่ายรูปก็เดินไปอีกหน่อยจะมีกล้วยไม้ป่าแปลกๆเกาะนี้ไม่อันตรายเพราะตนเคยสำรวจมาแล้วสิริโสภาเล่นบทงอนรอให้ไทยไปง้อพอไทยไปหาที่บ้านตามที่สร้อยสนหวาดล้อมเด็กรับใช้รายงานไทยว่าสิริโสภาอยู่และขึ้นไปบอกก็ถูกสิริโสภาขู่เข็นให้เด็กไปบอกใหม่ว่าตนหลับอยู่พอดีพ่อของเธอมาได้ยินถามว่าทำไมไม่ลงไปพบหมวดเสียมารยาทจริงหมวดมาหาถึงบ้านมีอะไรก็ไปคุยกันดีๆต้องทำแบบนี้ละค่ะพ่อจะได้รู้ซะบ้างทีหลังจะได้ไม่กล้าทำแบบนี้อีกพ่อถามว่าหมวดทำอะไรเพื่อนสิส่งรูปไทยกับผู้หญิงอื่นมาให้ดูค่ะเขาบอกสิว่าไม่ว่างแต่ไปกับคนอื่นพ่อคิดว่ายังไงล่ะคะแล้วลูกถามเขาหรือยังถามแล้วค่ะเขาบอกว่าเป็นเพื่อนไม่มีอะไรกันถ้าอย่างนั้นลูกก็ควรเชื่อใจเขาอย่าลืมสิว่าอาชีพของหมวดเขาก็มีสังคมมีเพื่อนลูกเองก็ยังมีเพื่อนผู้ชายตั้งหลายคนถ้าไม่มีเหตุผลแบบนี้ระวังเถอะหมวดเขาจะเบื่อเอาพ่อหวานล้อมอย่างมีเหตุผลแต่สิริโสภายังรั้นตวาดให้เด็กรับใช้ไปบอกไทยตามที่ตนสั่งพ่อได้แต่มองลูกสาวอย่างอ่อนใจแล้วเดินเลี่ยงไปสิริโสภานั่งปึงอย่างไม่สนใจพอเด็กรับใช้ลงมาบอกไทยว่าสิริโสภาหลับอยู่ไทยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าเธอตื่นเมื่อไหร่ให้โทรหาตนหน่อยก็แล้วกันไทยรู้สึกแย่ขณะเดินออกมาก็เห็นพ่อเดินเข้ามาถามอย่างเห็นใจว่าจะกลับเลยเหรอไทยขอโทษที่มารบกวนยายสิเป็นคนค่อนข้างดื้อใจร้อนรอให้ใจเย็นๆเดี๋ยวก็คงคุยกันขอบคุณครับคุณอาผมขอตัวกลับก่อนนะครับไทยไหว้ลาพ่อพยักหน้ามองตามไปอย่างเห็นใจสิริโสภาแอบดูอยู่ข้างบนพอเห็นไทยเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปก็กระชากม่านปิดด่าหงุดหงิดผิดหวังบ้าแทนที่จะรอง้อเราแค่นี้ก็รอไม่ได้งี่เง่าชะมัดนั่งต่ออีกชั่วโมง2 ชั่วโมงจะเป็นไรไปเดี๋ยวฉันก็ลงไปเองทั้งด่าและสะบดแล้วเดินกลับไปนั่งที่เตียงคว้าหมอนคว้างปาอย่างหงุดหงิดเฟื่องระดาตื่นเต้นกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์สวยงามกลับมาบอกทัพว่าตนไปดูและเชลฟี่กับกล้วยไม้ป่ามาหลาย10 ลูกแต่ยังไม่เจอถ้ำที่เขาบอกเลยถามว่าถ้ำอยู่ตรงไหนทัพชี้ไปฝั่งตรงข้ามบอกว่าถ้ำอยู่ด้านโน้นแต่เราคงต้องรีบกลับแล้วชี้ให้ดูฟ้ามืดครึ้มบอกว่าสงสัยจะมีพายุเฟื่องระดาพยักหน้าเดินตามทัพไปขึ้นเรืออย่างเสียดายออกเรือไปได้ไม่ไกลลมก็เริ่มแรงขึ้นแล้วอยู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักทับพึมพำว่าไม่ทันแล้วทันใดคลื่นลูกใหญ่ก็ตีเข้าเรืออย่างแรงเราน่าจะกลับไปที่ชายหาดไม่ทันถ้าฝ่าพายุไปอย่างนี้ค่อนข้างอันตรายเฟื่องระดาหน้าตื่นถามว่าแล้วเราจะทำยังไง
คงต้องย้อนกลับไปหลบฝนที่เกาะก่อนรอให้คลื่นลมสงบแล้วค่อยกลับทับเลี้ยวเรือกลับเกาะอย่างระมัดระวังฝนตกหนักและคลื่นก็แรงมากตีน้ำเข้าเรือโครมหาที่จับไว้แน่นๆนะคลื่นแรงมากใกล้ถึงเกาะแล้วทับบอกอยากเป็นห่วงทันใดนั้นคลื่นลูกใหญ่ตีเข้าเรืออย่างแรงเฟืองระดาตกใจกระโดดหลบน้ำจนเสียหลักตกจากเรือทับดับเครื่องเรือกระโดดลงคว้าร่างเธอไว้ท่ามกลางคลื่นที่ซัดมาไม่ขาดตอนแต่พอจะพาขึ้นเรือคลื่นก็ซัดจนเรือคว่ำเฟืองระดายิ่งตกใจถามว่าเราจะไปเกาะได้ยังไงต้องว่ายน้ำเข้าฝั่งเธออย่าทำตัวแข็งนะฉันจะพาเธอเข้าไปเองทับว่ายน้ำพาเฟืองระดาฝ่าขึ้นเกาะอย่างทุลักทุเลเธอถามอย่างวิตกว่าแล้วเราจะกลับกันยังไงหรือก็ไม่มีแล้วทับบอกว่าที่โรงแรมรู้ว่าเราออกมาถ้าเรายังไม่กลับเดี๋ยวก็ต้องเอาเรือออกมาตามหาแน่ๆแต่ก็ต้องรอให้ลมพายุสงบก่อนทับเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูรู้ว่าติดต่อใครไม่ได้แล้วถามเฟื่องระดาว่าเดินไหวไหมเธอพยักหน้าทับบอกว่าไปหลบฝนตรงปากถ้ำก่อนดีกว่าพอเฟื่องระดาจะลุกก็เข่าอ่อนสุดลงทับรีบเข้าประคองหน้ากับหน้าเกือบสัมผัสกันเธอรีบก้มหน้าพูดเสียงแผ่วประหม่าอยู่ๆก็ไม่มีแรงขึ้นมาเฉยๆขาคงชาเพราะแช่น้ำทะเลนานอากาศก็เย็นด้วยขอโทษนะสิ้นเสียงทับก็อุ้มตัวลอยขึ้นมาเฟื่องระดาตะลึงแต่พูดไม่ออกเพราะทับอุ้มอย่างแข็งแรงไม่มีท่าทีฉวยโอกาสอะไรเลยมนทิลาเดินหาทับมาถึงห้องอาหารริมชายหาดเห็นสร้อยทองนั่งทานอาหารอยู่เธอสะบัดหน้าไปเซ็งๆพอดีเจอพนักงานเลยถามเห็นคุณทับไหมท่านออกไปขับเรือเล่นครับเธอถามว่าไปคนเดียวเหรอไปกับผู้หญิงที่มาด้วยกันนะครับเด็กๆใช่ไหมเธอถามเร็วหรือพอพนักงานบอกว่าใช่ก็ชักสีหน้าไม่พอใจมากสร้อยทองที่จับตาดูเงี่ยหูฟังอยู่ยิ้มอย่างสะใจมนทิลาวนเวียนคอยทับอยู่พอฝนตกหนักก็พยายามโทรติดต่อทับแต่ติดต่อไม่ได้ทนรอไม่ไหวให้เด็กไปตามผู้จัดการมาถามว่าป่านนี้คุณทับยังไม่กลับไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอผู้จัดการบอกว่าไม่ต้องห่วงท่านขับเรือเก่งและชำนาญเส้นทางทะเลแถวนี้มากถ้ามีพายุท่านจะไม่ขับเรือฝ่ากลับมาอย่างเด็ดขาดคิดว่าท่านน่าจะหลบที่เกาะก่อนแต่ถ้าลมพายุสงบยังติดต่อไม่ได้ตนก็จะเอาเรือออกไปเองตอนนี้เตรียมทั้งเรือและคนไว้พร้อมแล้วมนทิรายิ่งฟังก็ยิ่งกระวนกระวายใจแต่สร้อยทองยิ้มกลิ่มภาวนาให้ติดที่เกาะเถอะยิ่งรู้ว่าที่เกาะไม่มีคนก็ภาวนาสาธุเพียงขอให้มีพายุนานๆทับพาเฟื่องระดามาหลบฝนที่หน้าปากถ้ำพอฝนเริ่มซาเขาบอกอย่างมีความหวังว่าฝนเริ่มซาแล้วล่ะเดี๋ยวก็คงหยุดแล้วพูดแล้วเห็นเธอกอดอกตัวสั่นนิดๆเดินเข้าไปถามว่าเธอคงหนาวมากใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะตอบทั้งที่เสียงสั่นทับมองนิ่งไปนิดหนึ่งเขาหายไปพักเดียวเฟื่องระดาก็มองทึ่งเมื่อเห็นกองไฟเล็กๆที่ปากถ้ำถามว่าคุณทำได้ยังไงหมายถึงกองไฟเนี่ยเหรอเฟื่องระดาพยักหน้าเดินไปนั่งพิงไฟห่างๆทับพูดน้ำเสียงธรรมดาว่าเรื่องแค่นี้สบายมากฉันชอบเที่ยวป่าเวลานายไทยว่างๆก็จะชวนกันไปกางเต็นท์นอนเพราะฉะนั้นเรื่องก่อกองไฟแค่เนี้ยฉันต้องทำได้อยู่แล้วเธอขยับเข้าใกล้อีกนิดสิจะได้อุ่นเฟื่องระดาขยับเข้าใกล้อย่างว่าง่ายเห็นทับถอดเสื้อออกเธอตกใจถามว่าถอดเสื้อทำไมทับไม่ตอบถอดเสื้อออกมาบิดน้ำจนแห้งและสะบัดขึงอ่างไฟไว้ครูหนึ่งส่งเสื้อให้เฟื่องระดาบอกให้เปลี่ยนใส่เสื้อของตนเองดีกว่าถึงจะไม่แห้งสนิทก็ยิ่งดีกว่าเสื้อของเธอที่เปียกโชกแบบนั้นเดี๋ยวจะไม่สบายเฟื่องระดาอึ้งเขาเร่งให้หลบเข้าข้างในเปลี่ยนเสื้อเห็นเธอลังเลก็ยก3 นิ้วสาบานแบบลูกเสือคำๆฉันขอสาบานด้วยเกียรติของลูกเสือสามัญว่าฉันจะไม่แอบดูเธอเด็ดขาดโอเคไหมเฟื่องระดาอดขำไม่ได้รับเสื้อหลบไปเปลี่ยนทับมองเธออย่างไม่เข้าใจตนเองเหมือนกันพอรู้สึกตัวก็สลัดความรู้สึกทิ้งหันกลับมาผิงไฟให้ตนเองอบอุ่นเย็นนี้สร้อยสนเลิกงานแล้วกลับบ้านขณะนั่งทานผลไม้ก็โทรหาเฟื่องระดาแต่โทรแล้วโทรอีกก็ไม่รับสายนึกเป็นห่วงเลยโทรหาสร้อยทองแทนจนรู้ว่าเฟื่องระดาติดพายุฝนอยู่ที่เกาะกับทับสร้อยสนเป็นห่วงเฟื่องระดาจึงโทรหาไทยพอดีไทยขี่มอเตอร์ไซค์ถึงแถวบ้านเธอจึงแวะเข้าไปหาพอไทยมาถึงสร้อยสนเล่าว่าตนเป็นห่วงเฟื่องระดากับทับติดพายุฝนอยู่ที่เกาะไทยบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะทับคุ้นเคยกับเกาะนี้ดีและถ้าพายุฝนหยุดแล้วทับยังไม่ติดต่อกลับมาผู้จัดการก็จะเอาเรือออกไปสร้อยสนสบายใจขึ้นแต่สีหน้ายังกังวลไทยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าฉันกลัวยายระดาจะไปออกฤทธิ์กับคุณทับใหญ่โตนะสิคะ
อย่าเพิ่งกังวลไปเลยครับบางทีสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ทายตอบยิ้มเป็นในสอยสนได้แต่มองหน้าเขางงๆฝ่ายมนทิลากลับห้องพักอย่างหงุดหงิดงุนง่านลูกแก้วถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าเป็นห่วงคุณพ่อที่ขับเรือไปกับคุณครูของลูกแก้วแล้วติดฝนป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอ๋อถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะพี่ฤดาเก่งดูแลพ่อได้อยู่แล้วขนาดลูกแก้วพี่ฤดายังดูแลอย่างดีเลยค่ะมนทิลาเผลอบอกว่าเพราะอย่างนี้น้ำมนต์ถึงเป็นห่วงพูดแล้วนึกได้รีบแก้ว่าไม่มีอะไรถามลูกแก้วว่าชอบครูคนนี้มากเหรอลูกแก้วบอกว่าชอบมากๆเลยแล้วกับน้ำมนต์ลูกแก้วชอบใครมากกว่ากันคะลูกแก้วนิ่งไปนิดนึงแล้วบอกว่าชอบเท่ากันฟังแบบนี้น้ำมนต์ชักจะน้อยใจแล้วนะคะเนี่ยลูกแก้วรีบพูดเอาใจว่างั้นชอบน้ำมนต์มากกว่าก็ได้มนทิลาปั่นหัวลูกแก้วว่าถ้าคุณพ่อถามลูกแก้วต้องบอกแบบนี้เพราะถ้าลูกแก้วบอกว่าชอบครูมากกว่าน้ำมนต์คุณพ่อก็จะไม่ให้น้ำมนต์มาเล่นกับลูกแก้วเพราะเห็นว่ามีครูแล้วลูกแก้วบอกว่าตนจะเอาน้ำมนต์ด้วยถ้าอย่างนั้นก็อย่าลืมบอกอย่างที่น้ำมนต์สอนนะคะได้ค่ะลูกแก้วจะบอกคุณพ่อว่าลูกแก้วชอบน้ำมนต์มากกว่าพี่ฤดาค่ะเก่งมากเด็กดีของน้ำมนต์ว่าแล้วดึงลูกแก้วไปกอดพอลูกแก้วกอดตอบก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ทับดูแลเฟื่องระดาด้วยความห่วงใยเยี่ยงผู้ใหญ่ดูแลเด็กจนเฟื่องระดาคลายความหวาดระแวงและกลายเป็นห่วงใยเมื่อเขาเอาเสื้อของตนเองให้ใส่กันหนาวแต่ตนเองกลับทนหนาวเองเฟื่องระดาคิดได้เอาเสื้อตนเองผิงไฟให้แห้งเพื่อเอาเสื้อคืนให้เขาความห่วงใยกันในยามยากลำบากนี้ทำให้ต่างมีความรู้สึกดีๆต่อกันทับถามว่าเธอกลัวตนจะหนาวหรอชมว่าความจริงเธอเป็นเด็กที่มีน้ำใจดีทีเดียวนะเวลาที่เธอไม่งอแงฉันไม่ได้กลัวว่าคุณจะหนาวแต่ฉันไม่ชอบเอาเปรียบใครอ้อและฉันก็ไม่ใช่เด็กไม่นานเรือจากโรงแรมก็มารับที่เกาะผู้จัดการเห็นทัพไม่ได้ใส่เสื้อจึงถอดเสื้อแจ็คเก็ตของตนเองให้บอกว่าอาจตัวเล็กไปหน่อยแต่คลุมไว้หน่อยดีกว่านั่งตากลมไปแบบนี้เดี๋ยวจะไม่สบายทัพบอกว่าตนไม่เป็นไรเอาไปให้เฟื่องระดาใส่ดีกว่าเธอบอกว่าไม่เป็นไรตนไม่หนาวรับไปเถอะครับคุณทัพเป็นห่วงคุณใส่ไว้ก่อนดีกว่าจะได้อุ่นอีกเกือบชั่วโมงกว่าจะถึงชายหาดเธอจึงรับไหว้ผู้จัดการแล้วรับเสื้อไปใส่ทับเสื้อของทัพอย่างว่าง่ายมองทัพที่นั่งตากลมโดยไม่ได้ใส่เสื้ออย่างเป็นห่วงโดยไม่รู้ตัวไทยยังอยู่กับสร้อยสนจนรู้ว่าผู้จัดการโรงแรมไปรับทัพกับเฟื่องระดาจากเกาะแล้วจึงจะกลับแต่เจ้ากรรมท้องร้องขึ้นมาอย่างไม่ไว้หน้าเจ้าของสร้อยสนจึงจะทำอะไรให้ทานก่อนไทยเข้าครัวช่วยกันทำแต่เพราะไม่มีใครอยู่บ้านนานอาหารสำรองจึงไม่มีติดตู้เย็นเลยไทยเห็นบะหมี่สำเร็จรูปบนโต๊ะบอกว่าเอานี่ก็ได้สร้อยสนถามว่าเขาทานได้เหรอไทยบอกว่าของโปรดตนเลยถามว่าที่บ้านพอมีไข่บ้างไหมพอรู้ว่ามีก็ขอจัดการเองเลยสร้อยสนกับไทยช่วยกันทำบะหมี่สำเร็จรูปอย่างเร็วให้ทันกับความหิวสร้อยสนแอบมองท่าทางธรรมัดทแมงของไทยอย่างรู้สึกดีทำเสร็จแล้วสร้อยสนเอาชามมาเพื่อตักแบ่งไทยบอกว่าถ้าทานกันชามมันไม่ฟินไม่ได้รสชาติของบะหมี่สำเร็จรูปบอกให้เอาตะเกียบกับช้อนมาเลยแล้วลงมือทานจากหม้อกันอย่างอร่อยคีบเส้นบะหมี่แย่งกันคนละหนุบคนละหนับหัวเราะกันอย่างสนุกทานบะหมี่สำเร็จรูปจากหม้อเดียวกันทั้งสนุกอิ่มท้องอิ่มใจสร้อยสนขอบคุณที่เขามาบอกข่าวเฟื่องระดาทำให้ตนสบายใจหายห่วงไทยบอกว่ายินดีมีอะไรให้โทรหาได้ตลอดเวลาถือเสียว่าตนเป็นเพื่อนอีกคนก็แล้วกันสร้อยสนนึกขึ้นได้ถามว่าเขาไปหาแฟนที่บ้านแล้วหรือยังไทยบอกว่าไปมาแล้วงั้นก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะดีใจด้วยนะคะโนครับผมไปแล้วแต่สิเขาไม่ยอมมาหาผมช่างเถอะครับรอสักพักให้เขาใจเย็นกว่านี้ยังไงผมก็ต้องไปง้อเขาอยู่ดีไปก่อนนะครับสร้อยสนยืนมองไทยที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างผิดหวังนิดๆพึมพำกับตนเองหมวดคงรักคุณสิริโสภามากใช่ไหมคะแล้วเดินกลับเข้าบ้านอย่างหงอยๆ